สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมายอย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ
ลิงก์ใน description ใต้คลิปแล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ